พวกเธอ ตอนเนี้ยฝนตก นี่ก็นั่งอยู่นอกระเบียงเหงาไปอีกพวกเธอ ฉันรู้พวกเธอก็เป็นทำไมตอนฝนตก คนโสดมันต้องเหงาด้วยอ่ะ เป็นไหมฉันว่าพวกเธอเป็นเหงาโว้ย